เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวก่อนเด้อเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวก่อนเข้าแถวจะพูดอยู่ข้างหน้าข้างอยู่ข้างจับน้องไว้มายังชมพูฮะมายังคะมายังใครมายังใครมายังเฮ้ยมาแล้วค่ะมายังคะเย้มาแล้วมากเลยชมพูโอ้เย็นไหมสบายนะพร้อมยังไปยังเป็นพม่าบอกว่าเดี๋ยวพม่าก็มีนะต้องระวังเด็กในเมืองเนี่ยเด็กตัวใสๆนี่เด็กนะฉีดยาทาน้ำเลยขึ้นมาเช่น้ำยาตะเกียบเลยเอามาลีนเป็นเดี๋ยวเราเอาไปกินสมอง